แต่สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยโอเคโมเมนตัมเนี่ยมันเหวี่ยงไปทางแมนซิตี้เต็มๆแต่ถ้าเราดูคะแนนเนี่ยอาร์เซนอลยังได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าแมนซิตี้ยังไม่ได้แข่งเกมตกค้างถูกไหมแบ่ง2ส่วนพี่ถ้าดูทฤษฎีเนี่ยอาร์เซนอลได้เปรียบเยอะด้วยผมบอกเลย6 แต้มแต่ถ้าดูในเชิงปฏิบัติถ้าแมนซิตี้ชนะอาร์เซนอลแล้วแป๊บเดียวเตะกับเบอร์ลี่แล้วแต้มเท่าแล้วนะ70 เท่าแล้วนะในทางทฤษฎีอาร์เซนอลเป็นแชมป์แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยผมมองว่าแมนซิตี้มอง2 ทางไว้เลยคือตอนนี้โมเมนตัมมันมาทางแมนซิตี้ความแรงมันอยู่ที่แมนซิตี้และอาร์เซนอลอยู่ดีๆมันวูบลงมามันไม่ใช่แค่มาชนะ3 เกมหลังนะวิธีเล่นแม่งดีแล้วนักบอลเริ่มท็อปฟอร์มเข้าใจแล้วมันลงไปเล่นเหมือนอัตโนมัติแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไอ้เป๊ปต้องไปยืนเครียดเกาหัวนู่นนี่อะไรตอนหลังมันนั่งสบายแล้วพี่เห็นว่าเพราะว่านักบอลมันเข้าใจที่มันเล่นแล้วมันใช้ชุดเดิมเล่นมา3 เกมแล้วตอนนี้ไม่มีทั่วยุโรปแล้วมันไม่ต้องโรเตชันแล้วแค่FAครับรายการนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยมันไม่ต้องโรเตชันแล้วมันรู้แล้วทีเนี้ยพอเล่นไปสัก60-70 2-0ปุ๊บมันเอาออกแล้วมันก็เอาตัวนี้ลงไปลองไปพักดูดิผมว่ามันเข้าที่แล้วนะนี่ขนาดมันเพิ่งมาเจอทีมที่ดีที่สุดเอาช่วงปลายฤดูกาลแล้วถ้ามันเจอตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี่มันไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ยนะคือจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดของมันคือมันไม่ได้เกยีมาการได้มาเตเป็นโยเลยคือช่วงก่อนที่ได้เกยีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโหมันเสียง่ายหลังมันหลุดต้องเอาเด็กเล่นมั่งเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเสียหน้ายิงไปเหอะสักพักโดนตีเสมอบ้างโดนอะไรบ้างหรือไม่โดนก่อนเอาคืนไม่ได้บ้างคือมันเสียความมั่นใจหมดพอได้กีมาปุ๊บมันเหมือนหยุดเลือดมันห้ามเลือดเลยพอมันห้ามเลือดปุ๊บหลังคุณแน่นข้างหน้าคุณพร้อมเดินแล้วกลางคุณพร้อมเดินแล้วนี่คือจุดเปลี่ยนเลยที่มันไปเอามาตอนกลางฤดูกาลนี่คุณยศพูดมาเนี่ยผมก็เลยไม่อยากถามว่าคุณยศจะฟันธงว่าใครอย่างนี้คุณแสดงว่าคุณยศฟันธงว่าแมนซิตี้ใช่ไหมที่จะเป็นแชมป์ในทางปฏิบัติผมมองเป็นแมนซิตี้แต่ในทางทฤษฎีเนี่ยเรามองมุมอาร์เซนอลบ้างเนี่ยที่มึงยังได้เปรียบอยู่นะก็ยังได้เปรียบอยู่ออกจากเอติฮัดมีแต้มนึงเนี่ยโอ้โหได้เปรียบเขาบอกแล้วบอกว่าถ้าเอาชนะอาร์เซนอลไม่ได้อาร์เซนอลเป็นแชมป์เขาบอกอย่างนี้คือเราต้องมอง2 มุมเพราะมันสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามองมุมในทางปฏิบัติเนี่ยคือเป๊ปมันชิลไม่กดดันด้วยไม่กดดัน